ไปกันที่ผู้อาวุโสดีกว่า หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นใครไม่ได้ต้องท่านนี้เลยขออนุญาตเรียกลุงป้อม ไปกราบขอพรลุงป้อม เชิญค่ะ เนื่องในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ผมในนามของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ ผมก็ขออวยพรให้คนไทยทุกคนนะครับ มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับทั่วกันครับขอบคุณครับ ด้วยความเคารพย้ำนะครับ วันนี้ลุงป้อมยังเป็นหัวหน้าพรรคพปชรนะครับ ใช่ค่ะยังไม่ได้ไปไหนนะคะพี่ดนัย เน้นเสียงด้วยกันนะทำเสียงสูงนะ ทำสูงไปงั้นแหละ โอเคโอเค